ว่าหลวงเขาป้ากับเปิดเขาไปเป็นท่านไปเสิร์ฟของแมคโครก่อนแล้วเราเสิร์ฟแคทไปเสิร์ฟปกชี้ได้เนี่ยที่ไอ้แฟนของสว่างอ่ะชี้เสิร์ฟจากมุ้งแบทแล้วก็เสิร์ฟแล้วปาเสร็จท่านไปเรียกว่าไปกินนู่นกินนี่ผมก็รอมานะตั้งแต่ตอนโน้นแล้วนึ่งถุ่มครึ่งอ่ะได้ขึ้นรถปุ๊บกับต้นขาซึ่งประมาณ3 ถุ่มได้แล้วก็ว่าย่อว่าสัก500ก็ได้แล้วว่าสัก1,000ก็ได้แต่พูดไปกลับก็คือเดี๋ยวแต่แล้วย่อ600ก็ได้แต่ไป600กับ600ก็เลยก็เลยอ๋อเก๋ๆก็หลังเอาเดี๋ยว500พวกแล้วมันโอเคเดี๋ยวว่าอยู่ไปเขาไปกินหนัวใครไปกินหนัวไปอ๋อเบอร์กิโลเลยบางนั่งครับกับบางนั่งหัว60ได้มาแล้ว50ไม่ถึงอ๋อเนาะแต่เขาว่ายาววันเลยผมไม่กล้าไปกันแต่ว่าคือมันบายแต่เราบอกผมหน่อยไปสัก10 โลไม่เผื่อได้นะผมเป็นคนว่าโอเค50 60อยู่เหมือนไปทีแล้วแต่เป็นต้นครอบมีพวกไอ้กรมป่าไม้ผมได้มีไหมคนวิญญาณมีกันไหมมีไหมคนมีคนขายของกันไหมมีอะไรมาเลยแล้วดอกเล็กนั้นไม่เอาจริงนี่ดอกไม่เอาจริงไงดอกเล็กก็หมดอยู่เลยดอกไม่เอาจริงไงดอกจริงเร็วดอกไม่เอาไม่ไหวแล้วมาไม่เผื่อคุณบอกหนาวเลยอยากหนาวแล้วป้ามากินวะป้ามากินครับเราต้องเอาเงินกันหมดตอนนี้เรื่องใหม่ยอแบบไม่มาเลยนะคนเดียวก็ได้กรรมการตัดยามอยู่เลยไหมตอนนี้ทราบว่าเป็นอะไรนะว่าเวลาเรากรรมการรุ่มตัวเล็กนี่การกระเทือนจะว่าเพื่ออะไรจะว่าเวลาวันไหนเขาเล่นกับต้องวางตัดยางมั้งว่าโอ้ไปนุ่งกรรมการไปนุ่งไปบรรลุไปได้เลยเนาะอันนี้เขาเริ่มแล้วไม่เริ่มแล้วมาเรื่อยออกเขาเริ่มแล้ว10 บาทนี่10 บาท10 บาทแล้ว10 บาทเราที่พิยาเขาเปิดแล้วใช่เหรอใช่คุณเหรอคุณเหรอใครคืออยู่ยุคของใครมันมีได้คนเหรอตัวอย่างเวลถ้าผมวางผมไปท้ายอะไรไปเริ่มเป็นแบบมันเป็นแบบอันนี้ไปแหละอะไรก็ต้องจำได้ใครมาที่หมดเลยนี่มีมาอย่างไรพอเอาเชื่อมันนะเชื่อแบบที่เป็นข้อจริงอย่างนั้นนะ
ทุกทีเราไปไหนก็ไม่เขาได้แร่เราก็มีคนเข้ามาแร่เยอะเราก็ได้ใบใจเราก็เป็นประสบการณ์แบบอดีตไปแล้วไงแต่ว่าคือมันยังจำได้เลยว่าความทรงจำทำนั้นน้องที่ลูกตัวเขาเหมือนกันแบบท้ายเก็บไปเลยเดี๋ยวปุ๊บตัวอยู่ตู้ตรงนั้นจะได้แบบเราบรรยายปุ๊บตัวใดอ๋อนี่นะปะแร่จักอะไรที่ยังอยู่นั่นนะตอนนี้มันไม่ตัวเดียวไข่นี่แต่ป้าไข่นิตรีมันกับเวลาตัวเอียงเยอะแต่มันเดี๋ยวมันใหญ่เลยแต่ตอนแรกเขาตัวเองไม่ได้ไม่เป็นนะเลยหรอเดี๋ยวนิตรีนะคะเนี่ยลงเวลาลงยูทูบอะไรบอกมีคนแบบมาชอบแรกก็หนอกเหมือนกันนะมัดเสียงหนอกโทรศัพท์อันนู้นยืดเลยทรงนุ่มซ้ำลังเลยไปเลยฮะไปเลยฮะผมมันอินมากมันเลือดเยอะนะเว้ยไอ้น้ำมันมันกินปากตายแล้วตอนนั้นแหละขอไม่เปิดได้ไงพอได้เยอะมาตอนนี้ไม่พอตัวเยอะเจ็บมันยิงแพงขึ้นบนน้ำมันนะเดี๋ยวมา25เลยพวกเดินทีแต่ไว้แต่ว่าปีที่มันมัดเร็วมาก็ถูกมันไม่เกี่ยวนะมันทุกวันสิไงมันมัดเร็วมามันเกี่ยวมมันไม่เกี่ยวกับปกแพงกับปกตู้มันไม่เกี่ยวนะก็มันรู้ก็แต่มันแพงนะตัวต้องมากเลยครับเราก็ไอ้ตัวนี่เราต้องการเราเป็นเศษมันเนาะไม่ยากก็เปลี่ยนแล้วไปเปลี่ยนทั้งแก๊สแล้วเป็นไส้แก๊สแล้วไปกัน500เขาตุ่มยังมีเลยเบอร์ทั้งแก๊สทั้งอะไรน้อยเขาขายยังไงจ๊ะฮะ3ก็ได้หรอ3เป็น3เลยมาตอนเดี๋ยวเขาขั้นเก่าขั้นนี่ขั้นดำนะโอ้ก็ไม่ทันไม่เอาก่อนไม่ได้เลยกันนะไอ้นั่นก็หมอที่บ้านอย่างนั้นนะตัดออกก่อนเดินเผื่อตัดทอดแล้วได้บ้านหลานตีทอดได้มาไม่ได้ฮะขาทอดหรอไอ้ขามันมันไม่ได้ใหญ่เลยนะทุบไปหลานกี่ป้อนหลานจะติดแก้ก่อนจะต้องไปติดบ้านเลยนะนั่งไปต้นสักใช่ข้าไปเลยเหรอใช่ก่อนพวกไปมันมีทางเขาเกยอยู่เลยตอนนี้มันคล้ายเลยเหรอคล้ายได้คล้ายเลยมันคือเขาตั้งงบให้เอาคือบอกคล้ายนะแต่ไม่ได้ว่ากับบ้านตรงนั้นแต่คือนะคล้ายได้เลยเหรอรางวัลเช็คกันได้เหรอรางวัลให้เราได้ฮัลโหล
ได้ต้องเปลี่ยนแบงค์นะ